รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ At 5 Diary ปี 12 ครับวันนี้อยู่กับผมแตงโมและก็เหล่าซื้อส้มครับวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเหล่าซื้อและคุณผู้ชมต้องชอบแน่ๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยสวยงามสามารถที่จะถ่ายรูปเดินชิลจิบกาแฟอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นฟีลลิ่งแบบอิตาลีนิดนึงชอบเลยค่ะแบบนี้คือคุณไม่ต้องเสียตั๋วเครื่องบินเนี่ยหลายหมื่นนะฮะแต่ว่าคุณมาที่นี่ที่เดียวเนี่ยจบในตอนเลยนะฮะว้าวแล้ววันนี้นะครับก่อนที่เราจะเดินชมในบริเวณนี้นะครับผมได้นัดพี่คนหนึ่งเอาไว้นะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอนะแต่ว่าชื่อเนี่ยคือชื่อพี่อาโนผมฟังชื่อแล้วเนี่ยต้องเป็นแบบชาวต่างชาติแน่นอนน่ะเป็นฝรั่งเหรอคะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าฝรั่งเนี่ยคนจีนเขาไม่เรียกฝรั่งนะคะเขาเรียกว่าไหว้กัวเหรินอ๋อแปลว่าคนต่างชาติค่ะไหว้กัวเหรินแสดงว่าวันนี้พี่เขาอาจจะเป็นไหว้กัวเหรินดูเป็นไปได้อ้าวแล้วถ้าเป็นคนไทยอ่ะถ้าเป็นคนไทยเรียกไหว้กัวเหรินค่ะอ๋อไทยกัวไทยกัวแต่ว่าเหรินนี่คนอะไรเงี้ยคนถูกต้องไทยกัวเหรินก็คือคนไทยเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่จะไปถ่ายรูปสวยๆให้กับเราซื้อเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปเจอพี่อาโนก่อนโอเคไปเลยครับไปโอ้โถเอ้ยเราก็นึกว่าใครที่ไหนเป็นนิกเนมที่เขาเรียกกันครับผมฟังเพลงพี่ตลอดเลยอะไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับไปตอนต้นรายการว่านี่คือควายน้ำครับผมเราให้น้องควายกินหญ้าข้างบนใช่ไหมครับแต่นี่เราจริงๆควายมันชอบอยู่ในน้ำเขาถ่ายน้ำครับหลอกเสียโยนะคะสู้ๆนะคะเสียโยค่ะโอ้โหสุดยอดนะฮะไปที่ให้น้องตะโมเล่นนะครับเดี๋ยวผมแซมเปิลให้ดูก่อนนะครับพิซซ่าที่นี่เขาให้ชีสเยอะมากใช่ค่ะหนาแน่นหนึบหนุบหนับชอบพิซซ่าเราเริ่มกันด้วยของแบบอิตาเลียนแล้วนะฮะเราพี่อาโนไม่ใช่ชาวต่างชาติหรอคะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคุณผู้ชมฮะและนี่คือพี่อาโนสวัสดีครับอาโนนี่ผมสงสัยเลยนะฮะตอนแรกจะเป็นอาโนชวาร์ซเนกเกอร์หรืออาโนญี่ปุ่นกันแน่สรุปเป็นคนไทยครับคนไทยโอ้โหเอ้ยเราก็นึกว่าใครที่ไหนเป็นนิกเนมที่เขาเรียกกันครับผมฟังเพลงพี่ตลอดเลยอะไม่ใช่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับโอ้โหเอ้ยพี่นี่มันเล่นมุกนะอ่ะวันนี้เนี่ยขออนุญาตนะฮะพี่เนี่ยมาชมที่ Sweet Chip Farm นิดนึงนะครับเขาบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับไม่ทราบว่าภายในเนี่ยมีอะไรให้ชมบ้างครับโอ้ถ้าเกิดจะให้พูดเนี่ยมันคงพูดไม่หมดถ้างั้นไม่ต้องพูดแล้วไปดีกว่าเราเดี๋ยวผมจะพาเดินชมโอเคแล้วอย่างนี้วิธีการเข้าไปชมนี่ต้องทำยังไงบ้างครับพี่สำหรับลูกค้าที่มานะครับก็จะซื้อบัตรด้านนี้นะครับเธอผู้ใหญ่90 บาทเด็ก50 บาทหางบัตรเอาไปได้ย่าเลี้ยงแกะฟรีโอ้คุณก็จะได้ถ่ายรูปด้วยได้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับนะฮะส่วนกิจกรรมอื่นถ้าเกิดจะขี่วัวกระทิงจะขี่ม้าก็ซื้อคูปองต่างหากโอ้ขี่วัวกระทิงได้เหรอพี่แต่ของจริงเลยป่ะคะต้องไปดูครับไม่ใช่คุณตังโมขี่วัวกระทิงครับแล้ววันนี้มาเที่ยวนี้โชคดีอย่างผมมีกิจกรรมตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดได้มา1 อาทิตย์ครับBuffalo Water Buffalo Water ควายน้ำอ๋อจริงเหรอมีด้วยเหรอมีครับเอาอย่างนี้ดีกว่าที่นี่เนี่ยคาดว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมพี่มีครับมีเมื่อกี้บอกว่ามีหญ้าให้แกะใช่ไหมฮะครับแกะนี่คำว่าแกะเนี่ยภาษาจีนพูดว่าเหมียนหยางค่ะเหมียนหยางก็คือ
แกะนั่นเอง เวลาคนจีนมานี่พี่บอกเลยนะเหมียนหยางเหมียนหยางแกะอะไรอย่างงี้นะ จำไว้ เหมียนหยางนั่นเราต้องแบบฟังชั่นอลนิดนึงนะเราอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะฝรั่งก็ได้นะฮะจีนก็ได้เราไปทุกประเทศเลยนะฮะอ่ะแต่ว่าตอนนี้อยากรู้แล้วข้างในมีอะไรพี่ ใช่ครับ พาไปเดินได้ไหม ครับใช่ครับ ครับ นี่จุดแรกนะครับที่ ครับ มาตอนนี้กันว่านี่คือควายน้ำ ครับผม เราจะให้น้องควายกินหญ้าข้างบนใช่ไหม ครับ แต่นี่เราจริงๆควายมันชอบอยู่ในน้ำ อ่า เวลาเขาถ่ายในน้ำ ครับ งั้นเราก็เลยให้หญ้ากินในน้ำเลย อ๋อเป็นกิมมิกนิดนึงนะฮะ ใช่ครับใช่ อ๋อจริงๆมันร้อนมันไหมมันอยู่ข้างบนมันร้อนมันไหม มันก็ร้อนแต่ถ้าเกิดอยู่ข้างบนเนี่ยเขาจะถ่ายเลอะเทอะ อ๋อ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในน้ำเขา จะ จะ ถ่ายในน้ำ ใช่แล้วเดี๋ยวเอาน้ำอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนที ก็จะลดเรื่องกลิ่นอะไรพวกนี้ ใช่ ได้ด้วย อันนี้เป็นจุดที่2นะครับที่ ครับ น้องแตงโมและน้องส้มมาเลี้ยงแกะนะครับหางบัตรที่น้องแตงโมและน้องส้มซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับเอามาแลกหญ้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงแกะกัน ผมรู้แล้วพี่อาโนตอนนี้เราติดตรงไหนพี่ ติดตรงไหน แตงโม ส้ม น้อยหนา น้อยหนา โอเคป่ะ เป็นลิ้นจี่ด้วยไหมครับ เป็นลิ้นจี่อะฮะโอ้โหไม่กลัวไปต่อนะลิ้นจี่เนี่ย เลยครับ ไปค่ะ คุณผู้ชมครับเพิ่งรู้เนี่ยว่าพวกแกะพวกนี้เนี่ยมันมีแต่ฟันล่างมันไม่มีฟันบนนะ แล้วมันก็ดึงเอาคุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอิ่มกันเลยทีเดียว แต่ว่าไม่ใช่พวกเรานะฮะเป็นแกะนั่นเองนะครับน้องเขากินทั้งวันเลยใช่ไหมพี่ ทั้งวันครับ ครับผมเอาละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้ายังมีเกมสนุกๆที่นี่ให้เล่นกันอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญู กลับมาต่อกับ Ad5 Diary ปี 12 นะครับ และตอนนี้อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ เรามีเกมสนุกๆเนี่ยมาเล่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พี่ลิ้นจี่เนี่ยเขาแนะนำนะฮะ พี่ลิ้นจี่ โอเคครับเดี๋ยวเกมแรกนะครับ ครับ จะให้น้องแตงโมเป็นนักกีฬาใช่ไหม ครับผม โยนบาสก่อนเลย ครับผม บาสก่อน อ้าวมันง่ายๆดิ เดี๋ยวดูนะครับ ครับ 3 ลูกเข้า 2 มีของรางวัลให้ โอ้ยนะฮะอ่ะแต่ว่าเราจะเริ่มเกมแรกกันยังไงเนี่ยนะ ค่ะ ด้านบน คำว่าเกมเนี่ยนะคะ ภาษาจีนพูดว่าโยซี่โยซี่ โยซี่ โยซี่ นะคะ ก็ถ้าเราแบบเจอคนจีนบอกโยซี่มาโยซี่มา ใช่ เกมไหมเกมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ดู ฮะ ครับ เดี๋ยวได้บอกน้องไว้ด้วย ให้ฝึกเลยนะคะ โยซี่นะครับไปพี่เกมแรก หลอก เจียโยนะคะสู้ๆนะคะเจียโยค่ะ โอ้โห สุดยอดนะฮะ และนี่ครับของรางวัลที่น้องแตงโมจะได้ ครับผม ไม่ได้เตรียมกัน ครับ เล่นได้จริง ต้องให้จริง โอ้โห ขอบคุณมากครับ เกมแรกน้องแตงโมทำได้นะครับ ครับ ทำผ่าน แต่ ครั เก บ มเนี้ยผมว่าไม่ได้ชัวร์ อ๋อเอามา ไม่ได้ครับ ผมชอบเนี่ยคนนี่มันท้าทายอย่างเงี้ยผมชอบ แต่มันมีข้อแม้ว่าถ้าเกิดน้องแตงโมคิดถึงหน้าใครแล้ว ครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะผ่านปลากระป๋องครับ ครับ กติกามีบอลให้2 ลูกนะครับ ครับ ต้องปาให้ล้ม ทั้งหมด หมด โอ้โห จะได้ของรางวัล 2 ลูก 2 ลูกเท่านั้น เท่านั้น โอ้แล้วถ้าแบบตะแคงอยู่เราก็ได้ใช่ไหม ได้ครับ อ๋อ ได้ คือขอให้มันอย่าตั้งตรงว่างั้นเถอะ ใช่ครับ อ๋อ โอเค เสร็จ เกมเนี้ยหวาน ผมว่าไม่ได้ลองเลยครับ ครับผม ยังไม่เริ่ม อันนี้คือกด แอปเปิ้ล แซมเปิล ผมบอกแล้วเ
เกมเนี้ยไม่ได้ โอ้โห เย้ คือผมยอมไงเดี๋ยวถ้าผมชนะ2เกมเดี๋ยวพี่เสียน้ำใจ อ๋อ ต้องปล่อยเลย ผมมีเกมสุดท้ายให้เล่น ครับ อันเนี้ยมันอยู่ที่ความสามารถของเอลของน้องแตงโม โอ้โห เอวดี ผมมีตัวแทนได้ไหมฮะ เดี๋ยวเราพาไปเลยนะครับอันนี้คือเกมต่อไปที่จะให้น้องแตงโมเล่นนะครับ เดี๋ยวผมแซมเปิลให้ดูก่อนนะครับ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วบอกตรงสบายคุณผู้ชม สบายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณแตงโมจะขึ้นไปโชว์ให้ดูใช่ไหม คุณนั่นแหละไป อ้าว ขึ้นไปเลย ไปนู่น เป็นไงบ้างครับพี่อาโน พอได้จริงนะได้เลย ครับ อันนี้แค่สเต็ปแรกนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้คน ครั ที่ บ ไม่ จ เคยเล่ ริ น งๆแล้วแบบมันเสียวมากเลยนะคะแบบว่าเสียวอ่ะ แต่ว่าเอางี้ดีกว่า ใช่ เราซื้อให้พักผ่อนความตื่นเต้นของคุณเอาไว้ก่อนนะฮะ ช่วงหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปกินนะฮะ กินแล้วก็กินเพื่อเติมพลังหน่อย ดูแล้วคุณใช้พลังไปเยอะนะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปกินนะคะ ไปฟังเคล็ดลับความงามจากคุณหมอเกตกมลก่อนค่ะ ช่วง Beauty Diary by เกตกมลคลินิก วันนี้มีเคล็ดลับความเป๊ะของหนุ่มหล่อเสียงดีดีกรี The Voice Thailand คนนี้มาฝากค่ะ อยู่ๆก็หายไป ทนไม่ได้หรอกเธอ ก็ก่อนเคยพบเจอ รักกันเคยห่วงใย เห็นผมดูดิบๆเซ่อๆแบบนี้ผมก็อยากดูดีเหมือนกันนะครับ และผู้ที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ต้องยกความดีความชอบให้คุณหมอเกตนะครับ ในส่วนของคุณเล็กนะคะ เป็นผู้ชายที่มีโครงหน้าหล่ออยู่แล้วนะคะ ในส่วนที่หมอเข้ามาดูแลเพิ่มเติมก็คือเรื่องริ้วรอยขณะแสดงสีหน้า ซึ่งคุณเล็กจะมีริ้วรอยขณะแสดงสีหน้าในช่วงบริเวณหน้าผาก รอยขมวดคิ้วและก็หางตาค่ะ ซึ่งแนวทางการดูแลที่หมอแนะนำให้กับคุณเล็กก็คือการทำโบท็อกซ์ค่ะ การทำโบท็อกซ์ที่ถูกต้องนะคะ ก็ควรจะทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะคะ โดยหมอก็จะคำนวณว่าตำแหน่งที่ใช้ในการฉีดโบท็อกซ์อยู่ตำแหน่งไหน และใช้ปริมาณยาในปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งเทคนิคในการฉีดของแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งโบท็อกซ์เนี่ยจะมีประโยชน์กับการแก้ปัญหาริ้วรอยในส่วนที่แสดงสีหน้านะคะโบท็อกซ์จะไปช่วยคลายกล้ามเนื้อในตำแหน่งนั้นทำให้ริ้วรอยของเราลดลง แต่ในแต่ละคนนั้นมีริ้วรอยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นการฉีดโบท็อกซ์จึงแตกต่างกันออกไปในเรื่องตำแหน่งและปริมาณของโบท็อกซ์ที่ใช้ ขึ้นอยู่กับว่าการที่แพทย์พิจารณาว่า คนแต่ละคนนั้นมีปัญหาตรงไหนและแก้ปัญหาด้วยโบท็อกซ์ปริมาณเท่าไหร่ค่ะ โบท็อกซ์นะครับ ตอนแรกๆผมก็งงนะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องหน้าสักเท่าไหร่ พวกริ้วรอยพวกอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยถามหมอไปว่าผู้ชายทำได้ด้วยเหรอแต่คุณหมอเขาบอกว่าฉีดได้ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องริ้วรอยทำให้หน้าดูกระชับ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีข่าวแบบมีน้ำยาปลอมกับน้ำยาแท้ครับ แต่คุณหมอเขาก็เลยเอากล่องน้ำยาตัวที่จะฉีดผมมาให้ดูว่ามันมีอย.ผมก็เลยตัดสินใจทำครับ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะหน้าผากผมก็ดูหน้าผากผมก็ดีมันจะตึงมันจะไม่มีรอยย่นเวลายกคิ้วก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยแล้วครับดูให้ดีนะดูให้ดีนะหน้าผากก็ชอบครับมองดูดีขึ้นมองหน้าตึงขึ้น ปัจจุบันนะคะมีการแอบอ้างการฉีดโบท็อกซ์ปลอมจำนวนมากนะคะ ซึ่งหมอขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่า การใช้โบท็อกซ์ที่ราคาถูกไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะ การทำโบท็อกซ์จะต้องทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ และโบท็อกซ์ก็มีผลเสียมากถ้าเป็นโบท็อกซ์ที่เป็นโบท็อกซ์ปลอมนะคะ อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ซึ่งหมอแนะนำว่าให้เช็คโบท็อกซ์ว่าโบท็อกซ์ที่ใช้นั้นเป็นโบท็อกซ์แท้หรือไม่ โดยอาจจะดูที่กล่องหรือข้างขวดของโบท็อกซ์หรือเช็คกับบริษัทผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าได้ค่ะ ขอขอบคุณเกตกมลคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 0889051000 AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูสนับสนุนโดย Cotto Life
กลับมาต่อกันในช่วงนี้เลยนะครับบอกแล้วครับว่าช่วงนี้เนี่ยหิวมากนะครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะครับพี่อานนท์เนี่ยอลังการรังสรรค์อาหารสุดวิจิตรการตาโอ้โหมันยาวขนาดนั้นเลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวให้พี่เนี่ยแนะนำแต่ละเมนูเลยดีกว่าวันนี้นี่พี่จัดมาให้เยอะมากเลยนะครับพี่อาโนฮะ ครับอย่างแรกนะครับของเราซิกเนเจอร์ของเราคือเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนบางกอก โอ้โหนี่แหมไม่น้อยกว่าที่ผมพูดเลยนะ ชื่อพี่ก็ยาวเหมือนกันนะ ฮาวายเอียน นะฮะพิซซ่าแบบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆเลยแล้วเขาเรียกว่ามันบางมากเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเราเมนูนี้ต้องสั่ง อันนี้อร่อยมากจริง พิซซ่าที่นี่เขาให้ชีสเยอะมาก ๆใช่ค่ะ หนาแน่นหนึบหนุบหนับชอบพิซซ่าเราเริ่มกันด้วยของแบบอิตาเลียนแล้วนะฮะเราไปต่อฝรั่งเลยไหมพี่อันนี้ เล็กหมู สเต็กหมู หมู อันนี้ไม่หมูอร่อยเวอร์ ค่ะ ต่อจากสเต็กแล้ว ครับ เป็นอิตาเลียนต่อเลยแล้วกันนะ คาโบ คะ นา อัน ร่า นี้คืออะไรเอ่ย คาโบนาร่าครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ใช่ครับ นะคะ อืมเมนูถัดไปฮะ มาค่ะเป็น ขอมาสลัดนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ของหนักกันไปเยอะแล้ว ใช่ครับ อันนี้เป็นสลัดให้ผม สลัดทะเล สลัดทะเลนะ ใช่ ฮะ ครับ ก็มีกุ้งมานะฮะมีไข่มีอะไรนะฮะเอาน้ำสลัดราดนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วจานนี้เนี่ยมานะนักท่องเที่ยวต้องสั่งแน่นอนต้มยำกุ้งครับไม่ว่าต่างชาติประเทศไหนก็แล้วแต่กินอยู่แล้ว ใช่ค่ะต้มยำกุ้งเนี่ยนะคะ เป็นอาหารที่คนจีนชอบมากๆเลย ถ้าพี่อาโนได้ยินคนจีนพูดว่าสวนล่าทางนะคะ สวนล่า ทางเนี่ยแสดงว่าเขาถามหาต้มยำกุ้ง พี่เดี๋ยวเราทานกันไปเนี่ยถามนิดนึงว่าเห็นมีที่พักด้วยนี่มันเป็นยังไงอะพี่ มี เล่าให้ฟังนิดนึงครับพี่ คือฟาร์มของเราจะมีโรงแรมอยู่ด้านในนะครับ ครับ มีทั้งหมด14 ห้องนะครับ อืม เป็นโรงแรมสไตล์อิตาเลียนแนววิเทจนิด ค่ะ ๆนะครับมีทั้งหมด14 ห้องนะครับ 14 ห้อง ห้องพักของเราการันตีได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหน อืม ตัวอย่าง อืม ของเราจะโดดเด่นในเรื่องการตกแต่งภายใน อืม และห้องพักราคาถูกมาก อืม ราคาห้องพักเซิร์ชในเน็ตได้เลย ครับผม พร้อมอาหารเช้า ครับผมโอ้รวมอาหารเช้าด้วย กินด้วยอาหารเช้าในตัวเลยครับ ครับผมโอ้โหสุดยอด แล้วจะเดินทางมาที่นี่ได้ยังไงคะพี่อาโน ก็เซิร์ชเลยครับสวิตโฮเทล อ๋อสวิสโฮเท ที่ ล โฮเทลพัทยาจะขึ้นเลยครับ ครับ ขึ้นเลย คือพิมพ์เข้าไปสวิตโฮเทลเนี่ยก็จะมาที่สวิตฟาร์มนะฮะ ใช่ครับ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาโนมากๆเลยนะครับสำหรับ ครับ มื้ออาหารสุดพิเศษการท่องเที่ยวภายในสวิตฟาร์มแห่งนี้ แล้วก็รวมไปถึงที่พักด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาโนมากๆเลยนะครับขอบพระคุณครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตมาซ้ำอีกสักครั้งหนึง ได้ครับ นะฮะผมชอบมากเลยนะครับ และตอนนี้นะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับคอตโต้ไลฟ์ครับ AJ DVD Home Theater AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูและสำนักงานกสทชครับ วันนี้เวลาหมดแล้วเราซื้อส้มแตงโมและพี่อาโนลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Ad Five Diary กับป๊อปโซวันนี้นะครับเรายังตามติดนะครับกับคอนเสิร์ต The Series น้อมคารวะศิลปินแห่งชาตินะครับที่สัปดาห์นี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับศิลปินจะมีใครบ้างและแขกรับเชิญพิเศษจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนด้านในแล้วเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 กับคอนเสิร์ต The Series น้อมคารวะศิลปินแห่งชาติโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับบริษัท Monkey ET จำกัด โดยการแสดงดนตรีแบบครอบครัวของอาจารย์ชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติปี 2541 ที่มาโชว์เพลงดังอมตะอย่างบางกอกน้อย ใจนางเหมือนทางรถ พร้อมประชันวงดนตรี และเพลงลูกทุ่งไทยกับเพลงแนวคันทรีและเป็นการดวลดนตรีครั้งแรกของทายาทครูชาญชัยบัวบางสอนกับเพชรพนมรุ้งนอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษจากคุณหนึ่งจักรวาลที่มาร่วมน้อมคารวะอาจารย์ในเพลงบางกอกน้อยและนักร้องรับเชิญอาทิทศพลหิมพานต์ที่มาแหล่ร่วมกับครูและรุ่งสุริยามาถ่ายทอดเพลง3 ปีที่ไร้นางซึ่งเพลงนี้อาจารย์ชัยชนะแต่งให้ลูกศิษย์คือไวยพจน์เพชรสุพรรณขับร้องเป็นต้นฉบับครับและยังมีลูกศิษย์เยาวชนรุ่นใหม่ดีกรีแชมป์ประเทศไทยมาร่วมถ่ายทอดบทเพลงของอาจารย์อีกด้วย เพราะผมถือว่าลูกทุ่งคือสมบัติของชาติที่ประเทศอื่นไม่สามารถเรียนแบบเราได้ ไม่สามารถเรียนแบบการร้องไม่สามารถเรียนแบบการเล่นได้ อันนี้คือแบบคุณค่าของลูกทุ่งที่ไม่อยากให้มันหายไปขอบคุณทางผู้จัดทุกท่านจริงๆครับที่เล็งเห็นคุณค่าของบทเพลงลูกทุ่ง วันนี้เชิญใจเราก็พูดไม่ออกด้วยนะ ประทับใจ ประทับใจมาก เตรียมใจ ครับ
ก็ดีมากก็ขอบคุณมากขอบคุณน้องแคน2 Square ครับ แต่ว่าเขาเชิญพี่มา แต่ว่าพี่คิดว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แต่จริงๆ ใหญ่มากก็ดีมากครับขอบคุณครับ ค่ะหนูก็ขอบคุณทางคณะผู้จัดงานค่ะแล้วก็ขอบคุณทางคุณปู่ชัยชนะค่ะที่ให้โอกาสเด็กตัวน้อยๆอย่างหนูมาโชว์ในงานคอนเสิร์ตแห่งนี้นะคะซึ่งหนูทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะยังไงทุกคนก็ติดตามและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ คอนเสิร์ตซีรีส์น้อมคารวะศิลปินแห่งชาติในเดือนสิงหาคมนี้พบกับมนต์เสน่ห์ขลุ่ยไทยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติปี 2560 ที่จะมาบรรเลงพร้อมคนรุ่นใหม่ร่วมด้วยภูสิทธิ์ไล้ทองพงเทพกระโดนชำนาญโดยมีไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติปี 2540 และนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติปี 2536 มาร่วมฟิชเชอร์ลิงภายในงานค่ะสำรองที่นั่งล่วงหน้าฟรีในเพจน้อมคารวะศิลปินเข้าชมที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ